นนี้คือที่พักของเรานะครับนี่อยู่ใกล้ทะเลไม่ไกลห่างจากทะเลกี่ร้อยเมตรได้นะประมาณ500 เมตรนี่คือรถเราป้าใจดีมากขับรถมาจอดให้ด้วยนี่นะครับบรรยากาศที่เราให้ดูโดยรวมนี่แคนดอลโดนนะปูเสร็จเอ้ยจางจังเลยแต่จริงๆเมื่อวานเนี่ยกำลังคิดเลยว่ามันเป็นลานสังหรณ์บอกว่าถ้าเปลี่ยนห้องอ่ะจะเลือกให้ห้องที่น้องชื่อพัชรพงศ์คือถูกใจคือแบบน่าจะไม่แบบไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยเข้ามาก่อนด้วยเพราะมี2 คนที่จองมาห้องเดียวกับน้องพัชรพงศ์เนี่ยมาดมชื่อมีเสน่ห์มาดมเหรอคะป้าเขารู้ชื่อเล่นยังชื่อหนูดีค่ะเอาเลยน่ารักอ่ะเข็นโตมานี่มาชื่อพาวีชื่อของอะไรเนี่ยว่าจีเอ้ยชื่อของอะไรอ่ะอยู่ที่พาวีเห็นไหมมองเห็นไหมแฟนหาป้าดูชื่อได้ไงว่าชื่อเ